คนส่วนใหญ่เขามักจะไม่ค่อยเข้าใจกับเราหรอกว่าการออกไปตกปลาแล้วไม่ได้ปลามันทำให้มีความสุขได้ยังไงเพราะเขามัวแต่คาดหวังกับผลประโยชน์ของสิ่งที่เขาทำมากเกินไปเขาเลยไม่รู้ว่าการลงมือทำแล้วไม่ได้อะไรมันก็มีความสุขได้ถ้าทำด้วยใจรักและไม่ไปหนักหัวใครอย่าหรูหรา